ใช่ปะมันก็เขาก็มาทรมานเขาอยู่ดีเนาะอืมเยอะมากด้วยเดี๋ยวน้อยใจนะครับตอนนี้เราไปลำที่2มาแล้วนะครับจากอำเภอศรีสงครามนะครับสีสงครามก็เห็นใหญ่อยู่เนาะ
ช่วงนี้ฟังเพลงต่อเลยนะครับ ถ้าตัวนี้ไปแล้วก็ปล่อยจะดึงๆขนาดนั้นอันนี้น้อยอยู่นะปล่อยไม่ได้เนี่ยพุ่งจะต้องระเบิดขนาดนั้นกรรมการเนี่ยผู้กรรมการนี่จะได้ เสียดายบ่ได้เอาไม้มาเว้ย มาแล้วนะคะสำหรับเรือไฟลำแรกค่ะนะคะจากอำเภอนาว่านั่นเองค่ะสมทองเรือด่วนในประเภทความคิดสร้างสรรค์ค่ะ ใช่แล้วนะครับเรือไฟของเรานะครับมีความยาว60เมตรสูง20เมตรนะครับแล้วก็มีจำนวนดวงไฟนับ 9,000 ดวงเลยทีเดียวนะครับ ในการสร้างเรือไฟนะคะนายศรีฐานมีชวนนายชูนาว่าค่ะ ส่วนศิลปินเรือไฟนะครับนายสุรพลโดงสิงห์ตามนะครับ ค่ะสำหรับเรือไฟหรือว่ามีศิลปินเรือไฟจากเมืองว่าได้ถ่ายทอดลงมานะคะกับเรือไฟลำนี้นะคะสำหรับเรือไฟ เบิ่งคนอยู่ข้างล่างบ่ได้แม่นน้อย สืบสารราชปณิธานเพื่อความสุขของประชาชนค่ะ ใช่แล้วนะครับประสบนิกรชาวไทยนะครับก็เลยร่วมกันตั้งสถานพระบรมฉายาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คนเยอะมาก การสัญลักษณ์การเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6 รอบ 72 พรรษานะครับ ค่ะและนอกจากนี้นะคะอำเภอนาว่าของเรานะคะท่านที่มองไปนะคะบนเรือไฟนะคะจะเห็นพระธาตุนะคะ ซึ่งพระธาตุที่อยู่บนเรือไฟของอำเภอนาว่านี้เป็นพระธาตุประสิทธิ์และพระธาตุเจดีย์สีชมพูจริงค่ะซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของอำเภอนาว่านะคะซึ่งภายในบรรจุไปนมัสการนะคะพระธาตุประสิทธิ์และพระธาตุเจดีย์สีชมพูของเราเนี่ย และนอกจากนี้เห็นบอกมีแพลนด้วยนะครับบอกว่าเยอะไปผมไปแล้ว และนอกจากนี้นะคะยังมีในไดโนเสาร์ด้วยนะคะมีใครเห็นไดโนเสาร์ไหมคะ 这里谁的给这些？
ขึ้นเมื่อไหร่เบิกคนเห็นปะบ่ค่อยมีประเด็นอะไรเห็นมาในกล้องเนี่ยว่าหลายฮะหลายเลยบอลมันยังมันบ่ปาดมันขึ้นเมื่อกี้นี้น่ะนี่เห็นปะช่วงเมื่อกี้เนี่ยมันโคตรมันหลายเพราะว่าเขาแบบเขาเมื่อยท่าแล้วเขาก็เมื่อยก็มีไปเลยนะเหมือนกับพญานาคโคตรเลยเนาะมันจะมีเรืออยู่ข้างหลังเลยอำเภอเมืองว่าเบิ่งเรือเราก็มาสู่ไต่ดีเนาะเขาเจ้าก็ได้ไหมโอ้คนอยู่ทั้งลุ่มก็เยอะคุณเห็นว่าคนอยู่ข้างหลังแต่ผมมีหัวหูสีอย่างมันก็เสือเท้าสิลงไปขึ้นมาปฏิบัติว่าเองบอกอ๋ออันบักพีนี่แต่ก็มันเป็นดีเจอสมทว่าไงบ้างนี่บักพีแต่ก็มันเป็นดีเจรายการอสมทนะโอ้15,000กันแน่นอยู่สำหรับรูปลักษณ์ของเรือไฟนะครับตอนนี้เรือไฟใกล้มาแล้วนะครับเรือไฟสังเคราะห์แม่น้ำโขงนะครับเป็นภาพที่สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับเป็นรูปสุพรรณหงส์ลอยล่องลำน้ำของไทยทั้งของพวกรวมใจโต
ทุกท่านนะครับทั้งบนเรือและก็บนฝั่งนะครับถ้าเกิดว่าสังเกตในส่วนกลางเรือจะเป็นองค์พระธาตุพนมนะครับซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวจังหวัดนครพนมและมวลมหาประชาชนมีสายน้ำแผ่กระจายออกมาเพื่อเป็นความร่มเย็นเป็นสุขของให้ฟ้าประชาชนทุกคนแห่งนั่นเองนะครับ เพื่อหละแต่ว่ามันยังมาบ่ครบคนเขาก็เริ่มเข้ามาลงไปข้างล่างก็ขึ้นมาหาวังยิ่งเหี่ยวยากเดี๋ยวเจ้า ขึ้นมายากดอกเดี๋ยวทำนั่นบ่คนนะปกติพลสวัสดิ์มันแบบ มันอันนั้นอยู่แล้วนะแม่เบิ่งไกลๆกันสัตว์ดีๆสัตว์สัตว์บนสวรรค์ส่งเข้าประกวดในประเภทสวยงามนะครับสวยนะครับถ้าสวยขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับปีนี้อยู่ที่ยาว80 เมตรปีต่อไปปีหน้านะคะปีหน้าน่าจะอยู่ประมาณ100ขอขอบคุณพ่อแม่น้องที่อยู่บนฝั่งด้วยนะครับที่ได้ชมอยู่ตอนนี้ก็ร่วมสนุกกับเราด้วยนะครับขอให้ปรบมือก็ปรบนะครับน่ารักมากเลยทีเดียวนะครับสงสัยว่าเราต้องนั่งบรรยายแล้วนะครับเพราะว่าจะหมดบัตรด้านหลังนะครับพอเราตั้งกล้องเขาก็จะไม่จุดนะครับ
แต่พอเราปิดมือถือเขาก็จะจุดทันทีนะครับ อยู่ไกลนะคะหลวงตาบุญชื่นนะคะจะอยู่บริเวณท้ายเรือนะคะที่สะพายย่าของทุดงค์และให้พรนะคะกับพระสงฆ์ที่ทำผู้พบเห็นนะคะประชาชนที่มารอรับนะคะชมบารมีของหลวงตาบุญชื่นนั่นเองค่ะและด้านบนนะคะจะเป็นรูปของเทวดาที่ลงมานะคะในวันออกพรรษานั่นเองค่ะ ใช่แล้วนะครับหลวงตาบุญชื่นนะครับก็จะเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของชุมชนที่เป็นที่เคารพและร่วมสายศรัทธาของชาวพุทธสวรรค์รวมไปถึงพุทธศาสนิกชนทั้งประเทศเลยทีเดียวนะครับ สวยงามมากๆเลยนะคะยิ่งใหญ่และอลังการและสมหวังเช่นเคยค่ะจุด วรใช่ไหมครับเอาไว้เป็นชาชาใช่ไหมครับเอาไทยด้วยนะครับวรนะครับ นะคะเห็นไหมคะในหลวงรัชกาลที่9กำลังโบกทหารให้เราด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะคะที่เรียกว่าแต่ละอำเภอนั้นนะคะจะดีไซน์ขายเรือไฟนะคะถือว่าเรื่องราวที่เคลื่อนไหวได้เปรียบดังมีชีวิตนั่นเองค่ะ แล้วนะครับผมก็นะครับผมให้ของชิ้นนี้ก่อนจากคุณราคามันไม่ค่อยชัดนะครับแต่ด้านล่างนะครับก็ยังมีข้อความสมว่าเจริญด้วยนะครับและก็มีตำรวจสัญลักษณ์ปีมหามงคล72พรรษาด้วยนะครับ และนอกจากนี้ในด้านล่างค่ะยังมีคำว่าอำเภอศรีสะเกษด้วยนะคะ ตอนนี้แขกผู้มีเกียรติอะไรบ้างนะครับเห็นในหลวงรอสิบนะครับเห็นว่าทรง ตามที่เบิ่งไกลๆกันงามอยู่ไหม เห็นเรือนะครับเป็นมีฝีพายด้วยนะครับ อืม สามารถเคลื่อนไหวได้ด้วย บ่เลยนะแต่เวลาอยู่ในกองมันก็บ่น่าเกลียดเลย นะครับซึ่งเป็นเกียรติยศที่เราวัดยาวิเวกบ้านขามคือที่สำคัญจังหวัดนครปฐมนะครับมีภาพหลวงปู่โสธรนิโยด้วยนะครับวัดอารัญญานาโพตำบลโพนสว่างอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะครับ และที่สำคัญมีธรรมจักรด้วยนะครับ ที่สามารถขึ้น ชมสองปอน้ำตาลตะไนกันไปทุกคนเสียดาย ด้านเราแพ้อยู่แล้ว เอาคนเข้าจุด อยู่ที่แล้วค่ะไปดูนะจ๊ะเราเป็นสุดตัวเราคือได้ดีรู้ว่าต้องความผูกพันล้นเราอยู่ในนี้ บ่มีครูใหญ่หรอกมีแต่ซ้ำนี่แหละมั้ง จู่ๆเราสองต้องจบ เป็นหยัง